วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำอาลัวต้นคริสต์มาสนำไปทำกินทำแจกทำขายในช่วงเทศกาลนี้ได้เลยนะคะทำง่ายมากผิวด้านนอกเขาจะกรอบนิดๆด้านในจะนุ่มหนึบอร่อยวิธีการทำใช้แป้งสาลี UFM ตราพัดโบกสำหรับทำเค้ก260 กรัมน้ำตาลทราย600 กรัมเกลือเศษ1/4 ช้อนชาคนส่วนผสมทั้งหมดให้กระจายตัวเข้าด้วยกันใส่กะทิลงไป 1,000 ml แต่จะไม่ใส่พรวดเดียวหมดนะคะใส่ทีละนิดแล้วคนใส่คนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งกะทิที่เตรียมไว้หมดสุดท้ายใส่น้ำลงไป240 ml คนให้เข้ากันกรองส่วนผสมที่ได้ใส่กระทะสูตรนี้จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะใครอยากทำน้อยกว่านี้เช่นอยากทำแค่ครึ่งเดียวก็ให้เอาวัตถุดิบทุกอย่างในสูตรหารด้วย2ยังไงเดี๋ยวป้าเขียนสูตรแบบหาร2ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะคะนำส่วนผสมที่กรองแล้วตั้งไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อนคนตลอดเวลาคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มจับตัวเป็นก้อนที่ก้นกระทะขั้นตอนนี้ใช้เวลานิดนึงเด้อแป้งสาลี UFM ตราพัดโบกสำหรับทำเค้กเนี่ยเขาสามารถใช้ทำเค้กได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสปันเค้กบัตเตอร์เค้กชิฟฟ่อนเค้กหรือจะเอาไปทำปุยฝ้ายทำคุกกี้ทำแพนเค้กหรือเอามาทำขนมไทยอย่างอาลัวในคลิปนี้ก็ได้แล้วทาง UFM เขาไม่ได้มีดีแค่แป้งพัดโบกนะคะเพราะว่าแป้งว่าวแป้งหงขาวแป้งบัวแดงทั้งหมดนี้ก็เป็นของ UFM เหมือนกัน UFM เนี่ยเขาเป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะคะผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า60 ปีคุณภาพทุกถุงวางใจได้เมื่อส่วนผสมจับตัวเป็นก้อนที่ก้นกระทะแบบนี้แล้วให้หรี่แก๊สใช้ไฟอ่อนจากนั้นคนส่วนผสมตลอดเวลาจนกระทั่งเดือดเบาๆจับตัวเป็นก้อนล่อนจากกระทะกวนไปกวนมาก็ชักจะเมื่อยๆเหมือนกันนะคะส่วนผสมที่กวนได้ที่เมื่อใช้พายตักขึ้นมาส่วนผสมจะค้างเป็นรูปตัววีที่พายแบบนี้นะคะเขาจะไม่ไหลเป็นสายไม่หยดลงมาแบ่งส่วนผสมออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันแล้วใส่สีผสมอาหารลงไปในการผสมสีแนะนำว่าให้รีบทำตอนที่ส่วนผสมยังร้อนอยู่ส่วนที่1ให้ผสมสีผสมอาหารสีเขียวส่วนที่2ผสมสีผสมอาหารสีแดงและส่วนสุดท้ายไม่ผสมสีหรือจะใส่สีผสมอาหารสีขาวลงไปเล็กน้อยเพื่อให้สีดูสดใสขึ้นก็ได้เมื่อผสมสีเสร็จแล้วจัดการจับใส่ถุงบีบเลือกใช้หัวบีบเบอร์ที่ชอบได้เลยนะคะแนะนำว่าให้เลือกใช้หัวบีบที่มีรอยหยักๆเยอะๆแบบนี้หัวบีบตัวนี้เป็นเบอร์ 6B ส่วนหัวบีบอันนี้จะเล็กลงนะคะเป็นเบอร์ 22เดี๋ยวจะบีบให้ดูความแตกต่างนะในการบีบป้าจะบีบลงบนแผ่นรองอบที่วางบนตะแกรงอีกทีตัวนี้จะเป็นหัวบีบเบอร์ 6B นะบีบเบาๆหยุดยกขึ้นเล็กน้อยบีบเบาๆยกขึ้นจังหวะที่ยกขึ้นเนี่ยคือหยุดออกแรงบีบก่อนนะคะถ้าบีบแบบนี้ฐานอาลัวก็จะมีรอยตรงนี้นะคะแต่ถ้าเราบีบจังหวะเดียวแล้วยกมือขึ้นเลยตอนยกมือขึ้นให้หยุดบีบฐานอาลัวก็จะไม่มีรอยหยักๆเห็นความแตกต่างไหมเอ่ยถัดมาจะบีบด้วยหัวบีบเบอร์ 22จะบอกว่าต่อให้เป็นหัวบีบอันเดียวกันแต่ถ้าเราออกแรงบีบไม่เท่ากันชิ้นขนมที่ได้ก็จะออกมาไม่เท่ากันนะคะดังนั้นแป้ง1สูตรทำได้กี่ชิ้นป้าจะไม่สามารถบอกแบบเป๊ะๆได้นะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดการบีบของเราอะค่ะถ้าบีบเล็กก็จะได้จำนวนชิ้นเยอะถ้าบีบใหญ่ก็จะได้จำนวนชิ้นน้อยลงเนี่ยดูสิคะฝั่งขวาที่เป็นหัวบีบเบอร์ 22ทั้ง3ชิ้นบีบด้วยคนเดียวกันและใช้หัวบีบอันเดียวกันออกแรงบีบต่างกันนิดเดียวก็ได้ขนาดขนมที่ไม่เท่ากันแล้วใครอยากบีบเล็กบีบใหญ่แค่ไหนก็สามารถเลือกได้นะคะสิ่งที่จะต่างกันก็คือถ้าขนมชิ้นใหญ่ก็ต้องใช้เวลาอบหรือเวลาตากแดดเยอะขึ้นแต่ใดๆก็คือไม่ว่าจะบีบขนมไซส์ไหนก็ตามถ้าจะเอาไปอบพร้อมๆกันอยากจะแนะนำว่าให้บีบขนมให้มีขนาดใกล้เคียงกันนะคะเมื่อนำไปอบหรือนำไปตากแดดขนมจะได้แห้งพร้อมๆกันสำหรับป้าชอบทำแบบชิ้นเล็กๆนะคะดูลำบากดีหยอกมันดูน่ารักดีแป้งที่นำมาบีบเนี่ยสามารถบีบได้ในขณะที่แป้งยังอุ่นๆอยู่หรือจะบีบตอนที่แป้งเย็นสนิทเราก็ได้อย่าบีบตอนที่แป้งยังร้อนอยู่นะเดี๋ยวมือพองเมื่อบีบต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วนำแป้งอีก1สีมาใส่ถุงบีบตัดปลายถุงบีบเป็นรูเล็กๆแล้วก็บีบวนๆรอบๆต้นคริสต์มาสจากนั้นเราสามารถวางน้ำตาลตกแต่งได้นะคะแต่แนะนำว่าเมื่อบีบอาลัวเสร็จแล้วให้รีบวางน้ำ
ำตาลตกแต่งเพราะว่าถ้าตั้งทิ้งไว้นานอาลัวเสร็จตัวน้ำตาลมันจะเกาะไม่ค่อยติดค่ะนี่เสร็จแล้วน่ารักตะมุตะมิมากต้นคริสต์มาสสีอื่นๆก็ทำเหมือนกันได้เลยนะคะใครชอบสีไหนเขียวขาวหรือแดงช่วยคอมเมนต์บอกป้าหน่อยนะสำหรับการทำอาลัวให้แห้งวิธีแรกการอบด้วยตู้อบลมร้อนเดี๋ยวป้าจะอบที่60องศาเซลเซียสเป็นเวลา5ชั่วโมงเมื่อครบเวลาพักอาลัวทิ้งไว้สัก3ชั่วโมงนะคะเพื่อให้ตัวอาลัวเย็นลงเปิดตู้ทำการสลับชั้นของขนมนะคะเอาชั้นล่างขึ้นไปไว้ชั้นบนเอาด้านในกลับออกมาด้านนอกจากนั้นก็อบต่อที่60องศาเซลเซียสอีก5ชั่วโมงแล้วพัก3ชั่วโมงเหมือนเดิมทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งขนมแห้งตามต้องการระยะเวลาที่ใช้อบขึ้นกับขนาดอาลัวนะคะถ้าอาลัวชิ้นใหญ่ก็ต้องอบนานขึ้นถ้าชิ้นเล็กๆแบบป้าจะใช้ระยะเวลาในการอบรวมกันอยู่ที่ประมาณ 10-15 ชั่วโมงนี่อบเสร็จแล้วผิวด้านนอกจะดูแห้งแข็งขึ้นแกะออกจากแผ่นรองอบแล้วก็กินได้เลยนะถ้าใครจะอบด้วยเตาอบให้อบที่80องศาเซลเซียสใช้ไฟบนล่างถ้ามีพัดลมก็เปิดพัดลมด้วยนะคะอบเป็นเวลา2ชั่วโมงพักทิ้งไว้ให้เย็นสัก1ชั่วโมงจากนั้นพลิกเอาก้นขนมตะแคงขึ้นแบบนี้นะคะแล้วอบต่ออีก2ชั่วโมงหรือจนกระทั่งแห้งตามต้องการที่อบที่80องศาเซลเซียสเนี่ยก็เนื่องจากว่าเตาอบป้าตั้งอุณหภูมิต่ำสุดได้แค่นี้นะคะในการอบถ้าใช้ไฟแรงเกินไปขนมจะพองบวมไม่สวยรวมถึงน้ำตาลที่ใช้ตกแต่งบางตัวอาจจะละลายเยิ้มไม่สวยนะคะป้าหนูไม่มีเตาอบไม่มีตู้อบลมร้อนด้วยถ้าอย่างนั้นสามารถนำไปตากแดดได้นะคะแต่ว่าหาอะไรคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นกันแมลงด้วยนะถ้าจะตากแดดก็คอยพลิกกลับด้านแล้วก็ตากไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งขนมแห้งตามต้องการนี่คือขนมที่อบด้วยเตาอบสีเขาจะออกมาค่อนข้างคล้ำกว่าการอบด้วยตู้อบลมร้อนเล็กน้อยแต่กินได้อร่อยเหมือนกันต้นทุนวัตถุดิบอาลัวต้นคริสต์มาส1สูตร225 บาท 25 สตางค์ต้นทุนป้ารวมค่าไฟไว้ให้แล้วนะคะตู้อบลมร้อนรุ่นที่ป้าใช้เขาบอกว่ากินไฟอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ2 บาทมันเป็นตู้เล็กนะคะตีไปว่าอบ15ชั่วโมงป้าคิดค่าไฟให้ที่40 บาทนะคะคิดเผื่อเกินไว้ให้เลย1สูตรทำได้เยอะมากถ้าบีบชิ้นเล็กๆจิ๋วๆแบบป้า1สูตรบีบได้ตั้ง750ชิ้นแน่แต่ถ้าใครบีบใหญ่ขึ้นมาก็อาจจะบีบได้สัก500ชิ้นนะคะจำนวนชิ้นที่ทำได้แต่ละคนไม่เท่ากันเด้อเพราะว่าขึ้นอยู่กับขนาดที่บีบบอกเป๊ะๆไม่ได้จริงๆค่ะขนมที่ทำแล้วแนะนำให้ใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดเก็บในที่แห้งทำเสร็จแล้วหากล่องน่ารักใส่แล้วก็ผูกโบเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับขนมไทยได้ดีเลยค่ะใส่กล่องเล็กๆแบบนี้ก็ได้แล้วติดสติกเกอร์ซะหน่อยก็น่ารักดีนะคะโอเคสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้า